อุ้ยขาดีขาแพงเข้าโรงพยาบาลเสียตังค์อีกแล้วลูกนะโอเคยินดีต้อนรับด้วยแล้วกันนะคะเดี๋ยวสำหรับพี่ๆแนะนำขึ้นมาเดี๋ยวจะทยอยพยานจัดให้แล้วกันอะไรนะคะสวัสดีค่ะ ข
จุดๆนั้นแต่ยืนนั่งตรงกลาง Thank you for watching, and it really helps me if you give this video a like and a comment to show your appreciation, so I will make more videos.